นแรกของที่นี่ผมได้คู่ A อีกไม่ถึง 3-4 ตา A King ครับ ตอนนี้คือ starting stack 200,000 ผมมีประมาณ 300,000 นะสวัสดีครับผมเต้นครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับหรือ WPT Prime Gold Coast นะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมาออสเตรเลียเลยที่สำคัญนะครับถ้วยรายการนี้เป็นเซิร์ฟครับเป็นสัญลักษณ์ของบอร์ดที่เอาไว้เล่นเซิร์ฟแล้วก็มีขี้ปลาฉลามแล้วก็ยังมีถ้วยที่ไม่ใช่อันใหญ่นะแต่ว่าก็เป็นอันใหญ่สำหรับ WPT อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีนี่เจตสกีไม่รู้ว่าเขาจะแจกหรือเปล่าฉะนั้นเมนอีเวนต์หวังว่าเขาจะแจกเจตสกีให้เราขับกลับบ้านโอเคไปเครื่องร้อนแล้วไปเลยดีกว่าเรากำลังสมัคร 5K นะครับ Have you played it before? No first time for me Okay, with the register. นี่ครับจะมีบอร์ดของ Cash Game อยู่ในคาสิโนที่ถูกกฎหมายส่วนมุมนั้นคือมุมถ่ายทอดสดนะครับเป็นมุมที่ถ้าเราเข้า Final Table น่าจะได้นั่งข้างบนอย่างถ้าจะเห็นว่าแบบเนี้ย APT ก็มีจัดได้เหมือนกันคือเมื่อก่อน APT ไม่มีนะต้องบอกก่อนน่าจะเห็นตามแบบทัวร์ยุโรปหรือว่าทัวร์แบบ WPT Poker Star นะครับ Just over here to your right, you see the gentleman there, and they'll switch on the table when you get there. Thank you เราก็สมัคร 5K เรียบร้อยครับลายตอนนี้ 1K 1.5K starting stack 200,000 หรือเรามีประมาณ133บิ๊กโดยประมาณ130บิ๊กครับไปลุยดีกว่ากำลังดีฟได้ที่แผนแรกของทริปนี้ครับก็เป็นคู่ A ที่ตำแหน่ง UTG Open Race ครับ 4,000 บาย 1,500 นะครับคือเราบอกว่าถ้าสมมติเราค่อนข้างดีมากเราจะใช้ไซส์ใหญ่นิดหนึ่งครับแล้วก็นี่ครับ UTG บวก 1 กำชิปแล้วก็ยัดมาครับ 13,000 หรือประมาณ 3 เท่านิดๆนะครับก็สตรองมากครับจากผม UTG แล้วมีคนฟรีเวทคือคนฟรีเบทก็สตรองเช่นกันนะครับคือในเวนเขาผมว่าแบบคู่แจ็คอัพคู่สิบอัพเผื่อคู่แจ็คอัพด้วยซ้ำแล้วคำว่าคู่แจ็คอัพผมหมายถึงคู่แจ็คคู่ควีนคู่คิงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบเอควีนอัพอะดูทรงนะครับโอเคถ้างั้นผมยัดครับ 35,000 ที่ผมยัดต่อยเด้งหนึ่งคือประมาณ2เกือบ 2.5x 2.5x นะครับเหตุผลเพราะว่าเราไม่มีโพซิชันนะครับเราจะใช้ไซส์ใหญ่นิดนึงคือเราพยายามใช้ไซส์นี้กับแบบพวก A King ด้วยหรือแม้แต่บลัฟเราก็ใช้ไซส์นี้ครับเขาไม่เหมาะให้เรานะเขาก็คอมาครับตรงกลาง 75,000 บวกบิ๊กไลน์เต้นะครับประมาณ 74,000 โอเคฟลอปเปิดมาเป็น 4 3 8 มี2ไดมอนด์นะครับไม่มีฝัดเราหมายความว่าเราไม่มีโอกาสลันเนอร์ฝัดปกติผมจะเช็คบางครั้งนะครับแต่พอไม่มีฝัดผมเบ็ดผมไม่อยากให้เขาซื้อแบบไดมอนด์ฟรี1ผมก็เลยเบ็ดเบามากๆครับ 12,000 ใน 74,000 คือเบ็ดแบบเบามากๆเขาสแนปโฟเลยต่อมาอีกสักพักนะครับผมถือ Ace King of Suitโอเคครับดูนี่ครับก็อยู่ในตำแหน่งสมอลไลน์นะครับยีต้าครับยีต้าเป็นผมเองก็คอครับจะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าสมมุติเล่นค่อนข้างดีอาจจะมีการเรสคอเกิดขึ้นเยอะมากครับA King of ตรงนี้ผมพยายามจะสควีตออกครับคือแน่นอนว่าเราต้องสควีตเพราะว่าไม่มีโพซิชันแน่นอนครับผมอยากเล่นแบบ1-1ไงจะได้คัดไพ่เขากับคัดไพ่เราถ้าสมมุติมีการคัดไพ่กันเกิดขึ้นเราจะขี่เขาเช่นไพ่ที่เข้ามาน่าจะเป็น A Jack จะเป็น A10 แล้วเรา A King แล้วต่อติด A มาแล้วคิกเกอร์ใหญ่กว่าแต่ถ้าสมมุติเราไม่เด้งขึ้นมาแบบยัดมาแบบนี้เราจะไม่ได้คัดไพ่ใครเลยเพราะว่าไพ่เข้ามาจะ6 7 A8 อะไรมั่วๆเข้ามาทำให้เรามีโอกาสโดนกินได้นะครับโอเคทีนี้ผมดีดเด้งขึ้นมาปุ๊บนี่มาเดี๋ยวยีต้าครับยีต้าจะทำยังไงแต่เขามีโพซิชันใส่ผมนะ
แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าผมอ่ะอาจจะสควีตแบบนี้ด้วยแบบ A7 ซูท A8 ซูทนี่ครับเขาเลือกคอเพราะจริงๆตามเรย์เราสควีตได้หลายไพ่มากๆนะครับผมว่าเขาคอท่านี้ได้เขาอาจจะมีแบบ A ซูทหรือแม้แต่แบบพ็อกเก็ตอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคฟลอปเปิดมาเป็น296ผมไม่มีโพดำครับนี่ผมก็นั่งคิดครับต้องบอกว่าแฮนด์เนี้ยถ้าสมมติจำที่ผมบอกได้ไหมว่าถ้าผมถือคู่ A จากแฮนด์เมื่อสักครู่ผมเช็คบางครั้งนะแล้วแฮนด์นี้เราถือ A King ใช่ไหมครับจริงๆเรามีโชว์ดาวนะถ้าสมมติเขาถือ A ซูทเข้ามาครับเราเช็คแล้วก็จริงๆเราเช็คบาลานซ์กับคู่ A หมายถึงว่าคู่ A บางครั้งผมเช็คคู่ King บางครั้งผมเช็คแต่ว่าจะเบสพวกคู่แจ็คคู่แหม่มเพราะว่ากลัวโดนแซง A King ก็เหมือนกันคือจะเช็คบางครั้งเบสบางครั้งนะครับผมเลือกเช็ค A King จุดนี้เพราะว่าผมเช็คคอดีกว่าดูสตรองเหมือนกันนะครับก็เลยเลือกเช็คจุดนี้ครับเขาเช็คครับเทิร์นตกมาเป็นคิงครับคือเป็นเวนผมแหละดูตรงนี้กันอีกทีครับผมเช็คอีกทีครับเพราะว่าเราไม่กลัวโดนแซงอะไรแล้วอ่ะคือแบบคิงตกปุ๊บคือตก A แล้วก็ทูแพรตกควีนแล้วก็ไม่ได้กลัวอะไรแล้วเขาไม่น่าจะมีคิงควีนออฟเข้ามาได้นะครับคือคิงควีนซูทโอเคมีโอกาสแต่เขาไม่ทีเบสพีฟอปหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเขาไม่เบสฟอปแล้วถ้าเป็นคิงควีนโพดำอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าเอคิงผมกูแล้วปล่อยให้เขาลุ้นฟรีพอให้เขาลุ้นฟรีตรงเนี้ยเพราะอะไรรู้ป่ะพอเขาลุ้นฟรีเสร็จปุ๊บคือเขาจะไม่เชื่อไงว่าผมมีคิงเพราะว่ามีคิงอาจจะต้องเบสคือผมแทรปเขา1 ทีในเทิร์นแล้ว4โพดำที่วิเวอร์มาครับตรงนี้ผมต้องหาแวร์ยูแล้วถ้าเขาฝัดดอผมว่าเบสฟอปตัวว่าเป็นควีนฝัดดออย่างเงี้ยคือเขาไม่มีโชว์ดาวเพราะฉะนั้นเขาต้องเบสฟอปผมเลยคิดว่าโอกาสฝัดดอเขาค่อนข้างน้อยครับเขาไม่น่าจะคอมพลีทฝัดผมเลยยิงครับ31,000ผมว่าเขามีโชว์ดาวนะเช็คฟอปเช็คเทิร์นอาจจะติดแพรอาจจะเป็น A9 ซูทคนละสีกันอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็น A9 ซูทไดมอนด์อะไรประมาณนี้ผมก็เลยเบสแวร์ยูครับ31,000นี่7,700แบบพอไม่ยากนี่ครับเขาหมอบนะครับแฮนด์นี้ผมว่าแฮนด์นี้ผมเล่นโอเคนะแต่ไม่ได้เก็ตเพศนะครับไม่มีใครจ่ายเลยแฮนด์แรกของที่นี่ที่ออสเตรเลียผมได้คู่ A แล้วก็เล่น forward pot ด้วยก็อีกไม่ถึง 3-4 ตา A King ครับผมถือว่าเกมไม่ค่อยยากขนาดนั้นครับคือเราเจอคนที่เรารู้ว่าเราจะเอาเปรียบเขายังไงอ่ะคือมีคนคอทุกราคาเมื่อกี้เห็นแบบเขาเปิดที่ small blind ใช่ไหมครับ King 8 off เจอคน all in ใส่35 big blind ได้คู่5เขาคอ King 8 off จาก small blind อ่ะคืองงเหมือนกันคนนี้เขาแบบสายคอลุ้นเลยคอลุ้นแล้วก็มีคนเปิดแบบแจ็ค5 9 7 off แบบตำแหน่งกลางๆเงี้ยผมว่าเขาเล่นกันไม่ค่อยไทยแล้วก็เน้นคอไปดูเพราะฉะนั้นวิธีการแก้คือผมคิดว่าจะเพิ่มไซส์เบสแล้วก็คัดไพ่ดีทรีเบสบ่อยๆอะไรเงี้ยให้เขาแบบเอาไพ่กากๆเข้ามาแล้วก็โอกาสติดน้อยผมว่าจะแบกทรีเบสที่ไซส์ผมควรจะเป็น 3x แค่ปะหรือบางทีอาจจะ 2.5 ก็เพิ่มเป็น 4.5 เลยยังไงเขาก็คออยู่ละแล้วฟลอปโอกาสเขาฮิตก็แค่แบบเขาน้อยกว่าและอีกอย่างหนึ่งเราไพ่ดีกว่าด้วยเราก็เลยใช้ท่านี้ไปเรื่อยๆครับก็น่าจะต่อไปได้เรื่อยๆตอนนี้คือ starting stack 200,000 ผมมีประมาณ 300,000 นะโอเคครับตอนนี้ถือว่า stack healthy มากๆที่แรกไม่ได้แพลนจะลง 20,000 ที่นี่ใช่ปะไปมาเกมแบบนี้คือผมว่าผมลง 20,000 ดีกว่าโอเคครับไปเดี๋ยวไปเจอกันเบรกต่อไปโอเคครับแล้วก็มาถึงแฮนด์นี้ครับเพื่อนผม Open Race นะครับ 6,000 ต้องบอกว่าจริงๆแฮนด์นี้97ซูทอ่ะเราควรหมอบได้เลยแบบหมอบโยนทิ้งไปเลยแต่แฮนด์นี้ครับด้วยความที่ซ้ายผมอ่ะไม่ค่อยทรีเบสหมายความว่า97ผมมีโอกาสเห็นฟอบเยอะมากเพราะว่าผมไม่ค่อยเห็นเขาทรีเบสกันเลยคือเกมนี้เราเล่นไม่ค่อยกดดันนะครับเราสามารถเอาไพ่ที่มี equity เข้าไปเล่นมัลติเวย์ได้คือแต่ถ้าสมมุติจะเล่นตรงเนี้ยเล่นในตำแหน่งที่เป็นบัตเทิลจะดีกว่านะครับเนี่ยเห็นปะคืออย่างที่ผมบอกว่าทุกคนจะแบบเน้นคอแล้วก็เข้าไปแบบลุ้นอะไรเงี้ยมีเราแบบดุดันคอยทรีเบสอยู่คนเดียวนะครับผมก็เลยเล่นค่อนข้างง่ายสามารถเอาหลายไพ่ที่มี equity ไปเล่นต่อได้นะครับฟลอปติด7ละโอเคเขาเช็คครับเรามีโชว์ดาวเราเช็คแล้วก็นี่เห็นไหมทุกคนเช็คแบบไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับเทิร์น9เป็น2 pair ครับชีวิตดีแต่แปลกที่ว่าบอร์ดนี้เขาเช็คคือแบบแปลกมากๆที่บอร์ด A King 7มีฝัดดอ
แต่เขาเช็คนะครับกีตาร์เลือกเช็คฟลอปอะแปลกมากนี่ครับเขายัดอีก1 ก้อนเราเพิ่งมายัดตอนเทิร์นตอน9ตกเนี่ยนะหมายความว่ามี A9 หรอเรามี9ใบ1อะไรเงี้ยแล้วก็หรือว่าเป็น A King ที่แบบรอเช็คเลสในฟลอปแต่ว่าฟลอปไม่มีใครเบทก็เลยไม่ได้เช็คเลสหรืออย่างหนึ่งเป็นคู่ A เลยครับจุดนี้คือแบบคู่ A ได้เลยแล้วก็รอเช็คเลสแต่ว่าเราซื้อ97มาแล้วเช็คฟลอปมาแล้วเทิร์น9เราก็ต้องคอทีนึงครับแต่ที่ผมไม่เลือกเรสเพราะว่านี่ครับเป็นจังหวะแบบที่เขาแบบสตรองมากอะเราก็ต้องเซฟด้วยจุดหนึ่งแล้วก็รอดูริเวอร์ก็อาจจะเบสคออะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเบสใหญ่ก็คอเบสเล็กเราก็เรสแล้วเผื่อได้ลุงด้วยเพื่อสมมุติมีเราแค่คอเฉยเผื่อได้ลุงคอมาอีกทีนึงโอเคครับก็3 เวพอร์ตเริ่มใหญ่ครับ3 เวตรงนี้แล้วริเวอร์ตกมาเป็นเบิร์น A นี่ปวดหัวมากกับริเวอร์ A คือมันเคาน์เตอร์ฟรีครับแปลว่าเขามี A มีคิงใบหนึ่งชนะเราแล้วอ่ะมี A ใบหนึ่งก็ชนะเราแล้วเป็นทริปงานเข้าแล้วถามว่าผมจะชนะอะไรบ้างตอนนี้ผมชนะแค่ฟลัดดอร์แบบควีน10โพดำหรือเป็นพวกแบบควีน9โพดำก็แพ้เลยคือแพ้หลายแฮนด์มากคู่แจ็คเราก็แพ้คู่10เราก็แพ้นะครับเพราะเขาเป็น A 10 คิงใช่ปะเราจะเป็น AA 99 คิงเราไม่ได้ใช้7ที่เป็นคีบเรานะครับโอเคเขาเป็น 45,000 ใน 79,000 ครับผม snap 4เลยเพราะว่าทำอะไรไม่ได้ลุงก็น่า snap 4เหมือนกันพามาดู A King กันต่อครับคือผมไม่ได้ไทยนะต้องบอกว่ารอไพ่นานมากเห็นอย่างนี้คือแบบบายสตรัคเจอร์นี่เรารอไพ่นานมากคือบายสตรัคเจอร์มันพอเล่นได้ครับพอเล่นได้หมายความว่ามัน40 นาทีถ้าผมจำไม่ผิดแล้วเราเลยรอไพ่ได้นะครับแล้วเห็นออกมาแต่ละอย่างนี่คืออย่างกวังนี่คือเรารอนานมากไม่ค่อยมีไพ่เล่นครับโอเคเรสด้วย A King ครับลาย 4,000 แล้วก็บิ๊กไลน์ครับดีเฟนส์นะครับเราเลส 8,000 เราเลสแบบมินแล้วฟลอปเป็น4 King 4นะครับตรงกลางมี 23,000 นะต้องบอกว่าบอร์ดแบบนี้หลายๆคนชอบแบบเบสใหญ่หรืออะไรเงี้ยคือจริงๆเราเช็คได้เลยนะครับหรือว่าจะแบบเบสเบาที่สุดที่จะเบาได้ก็ได้ผมคิดแล้วคืออะไรจะมาแซงผมได้ตก A ก็ไม่แซงควีนก็ไม่แซงผมว่าแบบยากอ่ะคือเขาอาจจะเหลือแค่คีบที่จะต้องรอติดทูแพรเพื่อแซงครับหรือว่าเผลอบางคนอาจจะคอได้ควีนไฮ10 ไฮด้วยซ้ำเราก็เลยเบสแบบเบามากๆครับ1 บิ๊กไลน์แล้วดูเขาจะทำยังไงคือถ้าไม่มีอะไรเขาคอไม่ได้นะโอเคเขาแค่คอครับจริงๆเราอยากให้เขาเรสอะแบบบลัฟหรือเรสบัฟเราอย่างเงี้ยเราจะได้ value เต็มๆแล้วเทิร์นมาเป็น2ครับตรงกลาง 31,000 นะเราอยากให้เขาติด2จังแบบมี53อะไรอย่างเงี้ยที่คอมานะครับเขาเช็คแน่นอนว่าเล่นแบบนี้จะเพิ่ม variance แต่เราจะกินเต็มเวลาเราเทคพอร์ตเราจะเทคพอร์ตได้ใหญ่เสมอนะครับดีกว่าที่เราเบนแล้วเขาโฟนะครับโอเคเราเบน16,000ครับขายตังค์ 50% นะแล้วเขาก็หมอบครับเลเวลนี้ก็ค่อนข้างรันไม่ดีครับต้องบอกไม่มีไพ่เลยแล้วก็มีแฮนด์นึงติดทูแพรแต่ว่าไปเบิ้ลตัวบนไปเบิ้ล A ทำให้ทูแพรผมแบบวีคเลยอ่ะก็โฟร์วิเวอร์ไปครับเบรกนี้ถือว่ารันไม่ค่อยดีใช่ป่ะไม่ค่อยมีไพ่เล่นแล้วก็มีมูฟโตอีกต้องบอกว่าโตนี่แข็งกว่าโตที่แล้วค่อนข้างเยอะเลยทุกคนดูแบบ3 bet 4 bet แล้วเล่นแบบไซส์โอเคอ่ะไม่ได้ไซส์มั่วอะไรเงี้ยผมเลยคิดว่าโตนี้เล่นเป็นค่อนข้างเยอะนะแต่ว่ามีคนนึงทำอะไรแปลกๆแบบเขาลิ้มสมอลไลน์ใช่ป่ะผมไอโซ่ 3xอยู่ดีเขา all in ใส่แบบ50 กว่าบิ๊กไลน์เลยผมก็งงเหมือนกันก็คิดว่าจุดนี้อาจจะเป็นจุดที่เราต้องหาจังหวะทำแบบนี้ครับเพราะว่าถ้าเขา all in แบบนี้กว้างเกินไปอ่ะเราหาไพ่คอได้เดี๋ยวต้องรอดูหน่อยเพราะเราเห็นแค่แฮนด์เดียวยังจัดอะไรมากไม่ได้ถ้าสมมุติเจอแบบนี้อีกสัก 1-2 แฮนด์อ่ะเดี๋ยวเราอาจจะหาจังหวะกินเขาในจุดนี้ครับตอนนี้ก็ต้องตั้งใจ2ครับแล้วตอนนี้ไปเบรกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวกลับมาเจอกันและแฮนด์นี้ครับผมอยู่ UTG plus 1นะครับถือ78ซูทครับก็เปิดครับเพราะว่าเรามี30 กว่าบิ๊กไลน์นะคือถ้าสมมุติต้องเราช็อตเหลือแบบ10 กว่าบิ๊กไลน์อ่ะไพ่นี้ผมอาจจะหมอบนะครับคือเราก็เล่นตามเรนนะเพราะว่าถ้าสมมุติเราอยากเอาไพ่พวกนี้เข้าไปเล่นก็เพราะว่าเราอยากกินเยอะเราต้องติดไงเพราะฉะนั้นการที่เราจะติดได้เราต้องเล่นบอร์ดได้เล่นอะไรได้แฮนด์นี้ผมก็เลยเลือกที่จะเรส78นะครับโอเคเราเรส78ไปละโป๊ะ
แล้วก็โดนทรีเบสมาอีกทีหนึ่งครับ 36,000 คือ 3x เป๊ะคือต้องบอกว่า 78 เนี่ยถ้าสมมุติดีฟมากๆไพ่พวกนี้จะดีมากๆเลยคือแบบ 90 ซูทอะไรอย่างเงี้ยครับจะค่อนข้างดีเลยเป็นแบบ connect ซูทตอนนี้ก็ถือว่าแบบ30กว่าบิ๊กไลน์มันก็ก้ำกึ่งแล้วคือถ้า4จิบแน่นอนว่าเราคอเล่นเนี่ยแต่แบบ30นิดๆเนี่ยมันก็คอได้หมอบได้นะครับแต่เราไม่ได้มี30เป๊ะเรามี30กว่าครับโอเคครับเพราะว่ามันกินพอเวลากินแล้วมันได้เต็มพอต้องดูสแต็กเราสแต็กเขาด้วยว่าเราซื้อแล้วไปติดแล้วกินเต็มพอหรือเปล่าโอเคแน่นอนครับเราซื้อแล้วเพราะว่าเขาสแต็กเขาเยอะพอสมควรนะมาดูฟลอปกันฟลอปเป็นนี่ครับ864ครับเรามีท็อปแพร์แล้วก็มีกัตช็อตครับคือตก5เป็นกัตช็อตเราติดตก7เป็นทูแพร์ตกหัวใจที่เทิร์นเราเป็นแบ็กดอร์ฟลัชเราแบบอภิมหาสารพัดดอแล้วเรายังมีวันแพร์คุมไปอีกหมายความว่าถ้าเขามี A King ตอนนี้หรือ A Queen เนี่ยเรานำอยู่นะตอนนี้เราให้เราค่อนข้างสตรองนะบอร์ดนี้คือไม่ว่าเขาซีเบสเท่าไหร่ผมไม่หมอบนะยกเว้นแบบอยู่ดีซีเบสอออินมาอย่างเงี้ยเราอาจจะหมอบไปเล่นแทนหน้าได้แต่นี่ครับไม่มีใครอออินหรอกเขาเบสคาร์พอร์ตครึ่งหนึ่ง 45,000 นะครับราคานี้ไซส์เราชอบเลยคือในใจคิดอยู่ว่าจะเรสดีหรือเปล่านะครับแต่ถ้าสมมุติเราเรสไปไพ่ที่หมอบคือแบบพวก A King อะไรเงี้ยหมอบเราได้ไปอยู่แค่นั้นแต่สู้เราคอแล้วให้เขาเป็นบลัฟต่อน่าจะดีกว่าหลายคนแบบอาจจะกลัวแบบเรสอออินไปเลยตู้มถ้าเราทำท่านี้หมายความว่ามีไพ่ที่ดีกว่าเราที่คอได้เท่านั้นซึ่งเวลาเราเล่นเราอยากกินเต็มไงหมายความว่าบอร์ดเท็กเจอร์ต่อให้มันตกแจ็คตกอะไรมาอย่างเงี้ยบางทีบางคนอาจจะกลัวนะครับเลยคิดว่าเล่นคอไปดีกว่าแล้วก็ให้เขาบลัฟต่อถ้าเขาบลัฟก็บลัฟให้สุดเลยแล้วเราก็กินเต็มแล้วเทิร์นมาเป็น2หัวใจครับตอนนี้เอาเราคือหัวใจ9เอาที่เป็นฟลัดนะครับแล้วก็73เอาที่เป็นทูแพร์แล้วก็มี5 4เอาอีก3เอาเพราะว่าอีก5ตัวนึงเป็น5หัวใจที่เป็นสเตทตอนนี้เรามี9+6เป็น15เอานะครับ15เอาเทียบมาจากตะยานครับจากในกอง15เอาคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์คือผมมี30กว่าเปอร์เซ็นต์บอกตามตรงแต่ถ้าสมมติผมคอไปแล้วเขาเป็นจุดนี้ถ้าสมมติผมแบบall in ไปอะไรเงี้ยแล้วเขาเป็น A King เขาคงหมอบถูกไหมเราเช็คให้เขาเบสดีกว่านี่ครับแล้วเขาก็เบสตามแผนครับ 70,000 มาตามแผนเลยทีนี้เรามาดูกันว่าเราคอ 70,000 ได้เท่าไหร่เราคอ 70,000 ตรงนี้ครับแล้วเราจะได้เขา 70,000 แล้วเราก็จะได้นี่ครับข้างหลังด้วยผมยัดเลยครับเปลี่ยง100,000คือมันคอมมิตแหละเราคอ 70,000 แล้วริเวอร์ตกมาเป็นเขามีคู่คิงเรียกว่าตกเป็น9ครับมิสคือเมื่อกี้เราที่นับจะมีประมาณ 30% แล้วก็คอไปเพื่อเทคพอร์ต78ตัวเต็ดฟลอปกัตช็อตแบ็กดอร์ฟัดเทิร์นเป็นกัตช็อตแบ็กดอร์ฟัดเมื่อกี้ประมาณ30-70มั้งที่เร็วๆแต่แบบพอร์ตออสคุ้มเกินละถ้าสมมติคอริเวอร์ไม่ติดผมเล่นยากก็คิดว่าแจมดีกว่าเมื่อกี้คือถ้าสมมติคอไปริเวอร์แบบหวังเช็คมันเหนื่อยนิดนึงถ้าสมมติริเวอร์ตกควีนมาอย่างเงี้ยผมต้องคอเหนื่อยก็เลยคิดว่าเช็คแจมดีกว่าครับไปครับต่อเนื่องเรามาต่อกันครับแทนนี้เป็นแทนที่ UTG เปิดครับแล้วก็หมอบหมดครับมาถึงผมที่บัตเทิลนะครับคือมีปุ่มคือผมเก่งเลยตำแหน่งสุดท้ายต้องบอกว่าผมพยายามจะเปิดไพ่กว้างขึ้นนิดนึงเอาไพ่ที่มี equity ขึ้นมากขึ้นนิดนึงไปเล่นในฟลอปนะครับเหตุผลเพราะว่าจริงๆแล้วผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมอาจจะเล่นบอร์ดได้ดีกว่าแล้วก็เรามี position เราอยู่หลังปุ่มตรงนี้จะทำให้เราเล่นคนสุดท้ายเรามีสิทธิ์ตัดสินจะบลัฟจะทำอะไรเราทำได้เยอะกว่าเขาครับเราก็เลยขอเข้าไปเล่นนะครับแล้วบิ๊กไลน์เรามัน30กว่าบิ๊กด้วยตรงนี้บอร์ดเราเป็น King 48ผมติด8 Backdoor ฟัดครับเรามาดูเขาเล่นกันเขาเช็คครับตรงนี้โอเคเราติด8แหละกู๊ดและ8เขาเช็คบอร์ดนี้มากู๊ดและนี่ครับเบสใส่เลยครับเผื่อเขาแบบมี AX เราจะได้เรียก value จาก AX นะครับเพราะว่าถ้าเขามี King จริงเขาไม่น่าเช็คบอร์ดนี้นะครับเช็คหมายความว่าอย่างนี้ก็เสร็จเราครับเราคิดว่าเขาจะเสร็จเราโดยเรา value เดี๋ยวมาดูต่อครับ
เทิร์นเป็น5ครับตอนนี้ผมมีอะไร4 5 6 7 8 7ยังขาด7เช็คครับโอ้โหเบิ้ลไม่เป็น7นะโอเคเช็คแล้วก็เบิ้ล5ครับคือบอร์ดนี้เทิร์นมาคืออิมพูฟเลยเขาเบสผมต้องคอด้วยแต่ว่าเขาเช็คเราเลยเช็คได้แล้ววิเวอร์เขาเบสครับ 26,000เบสด้วยอะไรเช็คฟอร์มแล้วคุณเบสบอร์ดนี้ต้องโดนผมคอนะเนี่ยขอดูไพ่หน่อยครับเป็น A Jack ครับคือถ้าเป็นเขามีโชว์ดาวเขาเช็ควิเวอร์ได้นะแล้วเราก็คงเบสต่อไม่ได้เนี่ยครับคือเราจะหาจังหวะสปอตแบบนี้กับเวลามีโพซิชันเราจะได้พยายามปั้นชิปให้เยอะขึ้นครับต่อมาเลยครับนี่ Big Blind นะครับถือคู่ควีนจากตำแหน่ง Big Blind เจอ Small Blind นะครับ Small Blind 6,000นะครับแค่คอครับผมรีบเด้งเลยผมปึ้งเขารีบคอเหมือนกันนะครับโอเคมาผมมีคู่ควีนฟลอปเปิดมาเป็นควีน18ครับเขาเช็คครับผมไม่คิดอยู่นะว่าจริงๆมันเป็นบอร์ดค่อนข้างเวทไงคือผมไม่ได้สนใจว่าเขาจะมีควีนหรือเปล่าแล้วเขาคอผมได้เปล่าเขาอาจจะคอผมด้วยแบบกัดช็อตหรือแบบแปลกๆนะครับนี่ผมยิงเบามากๆครับ12,000ใน 50,000คือยิงเบามากคืออาจจะอยากให้เขาดอกัดช็อตต่อในใจตอนนั้นผมคิดว่าถ้าคุณซื้อแบบ9ซื้อแจ็คจัดมาผมมีเบิ้ลผมมีอะไรไม่กลัวอยู่แล้วครับหรือคุณมี10ไปแล้วคุณซื้อแบบคีบหรืออะไรจัดมาผมเลยเบสเบาๆเลยนี่ครับการเบสเบาทำเราประสบความสำเร็จครับเขาเรสใส่นะ 45,000นี่ไงจำได้ไหมครับที่ผมสอนไปเมื่อสักครู่ว่าถ้าสมมุติบอร์ดที่เราแบบใหญ่มากๆเราไม่ต้องเบสใหญ่เลยครับต่อให้บอร์ดมันค่อนข้างเวทนะผมเบสให้เขาเรสเนี่ยนี่ครับผมมานั่งคิดว่าเขาเรสด้วยอะไรได้บ้างคนนี้อาจจะเรสด้วยแบบ19 10แจ็ค89 8แจ็คในใจผมคิดตอนนั้นนะหรือแบบคิงแจ็คหรืออะไรประมาณนี้ครับในใจผมก็นี่ครับเจอผมมินกลับไปจาก 45,000ถ้าเลส2เท่ามัน 90,000ใช่ปะผมมินใส่เลย 82,000ดูดิเขาจะทำยังไงคือแบบผมเล่นกวนๆคือมินกับเขาหมอบนะครับคืออยากให้เขาซื้อต่อแบบคือจริงๆผมอาจจะแค่คอดีกว่าผมไปโลภผมเล่นกวนบางคนเขาแบบขาดสติแล้วเขาแบบตามเรามาอย่างนี้นะและแล้วแฮนด์นี้ครับก็ถือ Queen Jack Suited UTG หลายๆคนอาจจะเห็นแบบผมเล่นไพ่ค่อนข้างไทยนะคือจริงๆไทยจริงๆนะเพราะว่าแบบเรารอไพ่กันนานมากไพ่ที่มานี่คือ Connect Suit ถ้าไม่มี Position นี่คือแบบขั้นต่ำคือ Connect Suit แต่ถ้ามี Position จะกว้างหน่อยเพราะว่าเราจะเล่นไพ่ได้หลายหน้ามากขึ้นนี่ครับโดนคอจาก MP ครับหรือว่าตรงกลางนั่นเองคือเวลาผมเรียก MP นี่ย่อมาจาก Middle Position ตรงกลางนะครับในโป๊กเกอร์เขาจะเรียกย่อกันว่า MP อะไรเงี้ยจะได้เข้าใจกันง่ายแล้วก็เหมาะหมดครับเป็นผมให้ซับกับ MP ครับนั่งคิดก่อน MP เขาคออะไรได้บ้าง A ซูดหรือเปล่าเนาะหรือจะเป็นคู่ก็ไม่ A ซูดก็คู่ครับหรือว่าจะเป็นแบบบอร์ดเวก็อาจจะมี King Queen ที่เขาคอได้บางครั้งนะผมเช็คครับคือบอร์ดเนี้ยเป็นบอร์ดที่เราไม่เอาจริงๆเราเช็คเรนนะเพราะเราไม่ได้ติดควีนเยอะขนาดนั้นในเรนเราอาจจะมีควีน10ขึ้นหมายความว่าเราไม่มีควีน9ไม่มีควีน8ไม่มีควีน7ไม่มีควีน6แต่ว่าเขาอาจจะมีถึงควีน9ไงแล้วเราก็เช็คเรน แล้วเราไม่มีควีน10ออฟด้วยหมายความว่าเรามีแค่ซูเต็ดคอมโบที่เรามีควีนมีน้อยเราก็เลยเช็คนะครับต่อให้เรามีจริงเราก็เช็คนะเพราะเราเล่นตามบอร์ดเราเล่นเป็นเช็คเรนครับตรงนี้ก็เช็คคอครับเรามีควีนแล้วก็เทิร์นเป็น9ครับอันนี้ถ้าผมอาจจะมีควีน9ซูท UTG แต่เราไม่ค่อยเปิดควีน9ซูทขนาดนั้นนะครับ UTG เรามีเปิดบ้างเหมาะบ้างแต่ควีน8แน่นอนเราไม่มีเพราะฉะนั้น9มันจะเข้าเขามากกว่านะครับก็คือเขาอาจจะมีควีน9ดอกจิกเพราะเรามีควีนไดมอนด์แล้วตัวหนึ่งเราแพ้ควีน9ดอกจิกหรือควีนคิงควีนอะไรพวกนี้ครับหรือ A ควีนถ้าเขาแค่คอมาเฉยๆเราก็แพ้ได้เขาก็เบสเราก็คอครับเรามีควีนเราทำอะไรไม่ได้เราก็แบบเช็คคอวีเวอร์เป็น4หัวใจครับคือบางทีเขาอาจจะเบสด้วยแบบแบ็กดอร์ฝักด้วยก็ได้นะครับบางครั้งก็เราก็เช็คครับเราแวลูไม่ได้เพราะว่าเราจริงๆไพ่เรามันกลางๆไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่มากเราต้องเช็คเพื่อหวังให้เขาเช็คโชว์ดาวหรือเขาเบสเบาๆแล้วเราคอได้นะครับ
นี่ครับเขาเช็คผมโชว์เป็น Queen Jack ครับและเขาโฟลนะครับต้องบอกว่าแฮนด์นี้ถ้าผมเบสไปอ่ะอาจจะไม่ได้อะไรเลยนะครับก็เลยนี่ครับเช็คได้กินพอร์ตไปแฮนด์นี้มาต่อกันที่ 78 ออฟในตำแหน่ง Big Blind ครับก็ UTG 4ต่อมา4นะครับนี่จะเห็นฮูดสีแดงไหมครับฮูดที่เขาใส่สีแดงฮูดนี้เป็นฮูด WPT ที่ใครเข้า Final Table เท่านั้นที่จะได้นะครับเราจะต้องตามล่าฮูดมาให้ได้ทีมนี้โอเคก็หมอบมีไฮแจ็คเปิดแล้วก็ Small By Call นะครับมาถึงผมเป็น Big Blind 78 ออฟเราต้องแน่นอนครับว่าเราต้องเล่นอยู่ละนับสแต็กก่อนทุกครั้งที่เราพยายามรู้สแต็กคู่ต่อสู้เพราะว่าเราต้องเมคชัวร์ว่าเราเล่นกับคนที่สแต็กเท่าไหร่อยู่นะครับแล้วก็ที่ผมนับเนี่ยคือนับพอร์ตหมายความว่าเราจะคอและแคลอ่ะมันเสียเวลาเราแคลก่อนคอเลยว่าให้ถ้าคอไปเนี่ย16,000 คูณ 3เท่าไหร่แล้วก็บวกบิ๊กบลายสมอลบายแอนเต้บวกให้หมดแล้วก็เราจะรู้พอร์ตจะอยู่ในหัวเลยพอถึงแฮนด์ปุ๊บเราจะได้เล่นในแฮนด์ได้เลยครับเราคิดแฮนด์แล้วไม่ต้องคิดพอร์ตแล้วเพราะพอร์ตเราบวกให้เสร็จก่อนแต่ถ้าคนรีบคอแล้วไปบวกพอร์ตอ่ะมันจะคิดนานตอนแอคชั่นนะครับหรือว่าแบบเราจะโดนไทม์แบงค์บ้างโดนอะไรบ้างคือผมเลยเลือกที่จะคำนวณก่อนโอเคแล้วก็เช็คครับบอร์ดนี้เป็นบอร์ดเรานะครับแต่เราแบบดองไม่ได้เราไม่สามารถลีดได้เพราะว่าเราต้องให้เครดิตคนเปิดนะครับแล้วโพซิชันเราอยู่ตรงกลางเราเป็นแซนด์วิชไงหมายความว่าถ้าสมมติเราลีดโดนเลสดีเลสนี่เราแบบเหนื่อยเราก็เลยนี่ครับเราเช็คดีกว่าสมมุติผมเช็คโดนไฮแจ็คเบสสมอลบายเลสผมสมมุตินะเรายังหมอบได้เลยเพราะฉะนั้นการเช็คบอร์ดแบบเช็คแบบหลายมันติเวเป็นมันติเวส่วนมากจะเล่นเช็คนะครับถ้าเราไม่ใหญ่จริงๆหรือบล็อกไปเลยเราเป็นกลางๆเราก็เช็คนี่ครับสมอลบายได้คิดสมอลบายคิดครับหมายความว่าอะไรในใจคิดว่าถ้า small by call ผมยังเหนื่อยเลยอะ small by คิดนานมากครับ small by นี่ครับ small by คิดแล้วคิดอีกครับเหมือนเขามองชิปแล้วเขาจะทำอะไรบางอย่างแล้วก็หมอบครับคือตอนนั้นก็งานเข้าแล้วต่อไปผมอยู่ที่เราแล้วโอเคความคิดนี้ก็มาอยู่ที่เราแล้วครับ 56,000เขาเบสแบบไม่ใหญ่มากอ่ะคือ 22,000 อ่ะแต่ประเด็นตรงที่ว่าเขาเบสใส่2คนโดยที่เขาไม่กลัวเลยนี่ดิเป็นประเด็นที่แบบเฮ้ยผมจะกู๊ดหรือเปล่าในไพ่78นี้แต่เราซื้อ7มาติด7ครับเราก็ไปต่อครับด้วยราคา 22,000 คือไม่ถึง5พอร์ตโอเคคืออยากให้เพื่อนๆคิดให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจครับบางคนแบบรีบตัดสินใจมากต้องคิดก่อนแล้วเทิร์นเบิ้ลมาเป็น3ครับเป็น3ตรงนี้ก็เข้าเรเราอยู่ดีนะครับแต่ว่าตรงนี้จะไม่ดีกับตรงที่ว่าถ้าสมมติเขาถือคู่ A คู่ King เงี้ยเราโดน counter feed อ่ะได้หมายถึงว่าเบิ้ล3เราตก8เราก็ไม่กูแล้วไงเอาเราหายเหลือแค่7ถ้าสมมติเขาถือคู่ A นะแล้ว3เนี่ยมันจะไม่ดีตรงนี้นี่เมื่อกี้อาจจะตกเป็นตัวอื่นน่าจะดีกว่าแต่ว่ามันเป็น3เราก็เช็คครับคือถ้าสมมติตกเป็น5ตกเป็น6ผมสมมุตินะเราอาจจะเริ่มเบสเดรนได้แหละเพราะเรามีแบบกัดช็อตคอเข้ามาแล้วติดแล้วเราก็ลีดเลยอะไรเงี้ยพอตกเป็น3มาเราต้องเช็คอีกทีหนึ่งครับแล้วเขาก็เบสใส่ 48,000 ใน100,000คือเขาเบสใส่เบามากครับตรงนี้ผมคิดในใจคู่ A หรือเปล่าคือไม่คู่ A ก็ไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเบสขนาดนี้คือแบบคือมันตอนนี้มี2ช้อยแรกคือคู่ A เบส value มาเรื่อยๆอีกข้อหนึ่งคือไม่ติดอะไรเลยแล้วพยายามจะบลัฟแต่ว่าบลัฟในราคาที่ถูกเพราะว่าไม่อยากเสียชิปเยอะครับแต่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอไปดูครับคือเหมือนอาจจะเป็นลูสคอนะตรงนี้คือบางครั้งคอแบบแต่แบบเขาเบสราคานี้ถ้าสมมติเบสใหญ่กว่านี้เราอาจจะหมอบได้นะครับแล้ววิเวอร์เป็นแจ็คครับวิเวอร์เป็นตัวที่แบบเราก็ไม่ได้ชอบนะครับเพราะว่าเวลาเขาจะเบส2ทีอย่างเงี้ยมี A high เขาจะเช็คถูกป่ะ King high เขาอาจจะแบบไม่เช็คควีนไฮนี่ยิ่งไม่เช็คแจ็คไฮนี่ยิ่งไม่เช็คเขาเบสเนี่ยอาจจะมีแบบมั่วๆอาจจะมีแจ็ค10โพดำอะไรเงี้ยแล้วเขาก็อินยัดนะครับซึ่งเป็นสปอตที่ตึงมากเพราะว่าเอาจริงๆว่าผมชนะโพดำ2ใบที่เป็นแบบผมไม่รู้นะควีนโพดำคิงโพดำคิงควีนโพดำ A อะไรโพดำ AX โพดำอะไรเงี้ยหรือแม้แต่ชนะแบบ A5 โพดำA5 ดอกจิกเป็นแบ็กดอร์ฟัดเบส A5 โพแดง A5 อะไรอย่างเงี้ยคือแบบชนะหลายไพ่
หรือแม้แต่แบบ A4 ที่เขาพยายามจะเบสมาต่อหรืออะไรเงี้ยครับแต่ผมแพ้อะไรบ้างอันเนี้ยแพ้คู่ A แพ้คู่ King แพ้คู่ Queen แพ้คู่แจ็คแพ้ A แจ็คถ้าเขาเบส A แจ็คนะครับแต่ปกติ A แจ็คมีโชว์ดาวน์ได้เช็คสตรีทหนึ่งป่ะแล้วผมก็แพ้คู่10ที่มีแพ้คู่9แพ้คู่8แพ้คู่8ไม่น่าจะมีว่าเรามี8ใบหนึ่งแพ้คู่9ที่เราแพ้เราก็จะมีพวกคู่คอมโบมันไม่กี่คอมโบไงแต่ถ้าสมมติเป็นออฟพวกไพ่แบบซูดออฟซูดนี่ก็มีเยอะหน่อยแล้วก็ผมก็ชนะพวกแบบคอมโบซูดหลายคอมโบออฟซูดก็พวก A King Off King Queen Off อะไรอย่างเงี้ยที่พยายามจะเบสบลัฟเราก็ได้คิดหนักเลยครับคือจุดนี้ได้คิดหนักมากเพราะว่าเขาเบสไม่เยอะด้วยแล้วถ้าสมมติผมคิดว่าถ้าเขามีคู่9คู่10เขาอาจจะเบสใหญ่เพราะว่ากลัวโดนแซงไงคู่แจ็คเนี้ยเบสใหญ่เพราะว่ากลัวโดนแซงเพราะว่าถ้าสมมติมันเป็น King Queen ตกที่เธอหรือ River อย่างเงี้ยเขาจะโดนแซงใช่ไหมผมก็มานั่งคิดหลายคอมโบแล้วว่าหลายตลบแล้วจริงๆอยากจะหมอบนะแต่ด้วยไซส์เบสเขามันทำให้เราแบบเฮ้ยคู่ A เลยหรือเปล่าหรือคู่ King เลยหรือเปล่าเงี้ยถ้าโดนคู่ A เลยหรือว่าถ้าสมมติแบบมันจะโดนจริงๆก็น่าจะต้องโดนพวกคู่แหละหรือถ้าชนะจะชนะพวกดอก็แบบพอตัดสินใจในหัวแล้วมันก็ตอนนี้ผมกำลังนั่งคิดในหัวนะว่าเล่นไหนคิดอะไรอยู่นี่ครับคอเปี้ยงไปเจอคู่10เซ็งมากเจอคู่10ที่เขากล้าแวร์ยูตอนแจ็คตกด้วยเล่นโอเคครับคนนี้เล่นโอเคเลยไม่คิดว่าเขาจะกล้าแวร์ยูจุดนี้เลยเมื่อกี้ก็ดีเฟลนบิ๊กบายด้วย 7-8 แทนสุดท้ายก่อนเบรกสปอร์ตคือ 3-4-7 ผมติดท็อปแพร์ครับแล้วก็มีแบบแบล็กดอร์ปัดช็อตแบล็กดอร์อะไรพวกนี้เช็คคอปกติเทิร์นเบิล3ครับเป็น3ฟัดดอนะซึ่งผมไม่มีโพดำหมายความว่าเขามีแบบ AX โพดำได้เยอะหลายแฮนด์ผมเช็คทีนึงเขาเบสไม่ได้ใหญ่มากครับเบสฮาร์พอตผมนั่งคิดแล้วคิดว่าแบบหลายแฮนด์ที่เป็นฮาร์พอตตรงนี้ก็แบบพวก Flash Draw แบบ Pocket 5 Pocket 6 กั้นใจคออีกทีครับวีเวอร์ไม่ติดฟัดดอเป็นแจ็คทีนี้ผมเช็คข้ออินใส่แบบ 75% พอร์ต 80% พอร์ตอะไรมาเนี้ยคือที่ผมคิดว่าแจ็คตกหมายความว่าคู่9คู่10ผมว่าเขาไม่น่าเอาอินนะเพราะผมอาจจะมีแจ็คฟัดดอคอมาใส่หรืออะไรเงี้ยแล้วติดแจ็คที่วีเวอร์แล้วฮีโร่คอเขาก็ได้ซึ่งไม่รู้ว่าเขาเก่งขนาดที่คิดตรงนี้หรือเปล่าผมคิดว่าคู่แจ็คออินคู่ควีนออินคู่คิงออินคู่เอออินหรือแบบเอแจ็คเขาไม่น่าจะแบบบลัฟไงเขาน่าจะเช็คโชว์ดาวเอไฮคิดไปคิดมาครับคิดว่าผมชนะหลายแฮนด์เกินที่เป็นฟัดดอหรือที่เป็นแบบเปลี่ยนคู่เล็กเป็นบลัฟอะไรอย่างเงี้ยก็เลยฮีโร่คอไปโอเคครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่เบรกหน้ามาต่อนะครับถือคู่6ครับจุดนี้ถือคู่6มีประมาณ170,000ครับก็จากเมื่อกี้มีขึ้นไป400,000ละไปเจอแฮนด์หนึ่งร่วงลงมาครับหลายคนอาจจะถามว่าเอ้ยแล้วแฮนด์อย่างสปอร์ตแบบนั้นเราหมอบได้ไหมคือในใจผมต้องคิดว่าจริงๆเราหมอบได้นะแต่ถ้าสมมุติเราหมอบบ่อยเกินเราจะโดนเขา exploit ด้วยการแบบบลัฟเราเยอะเกินแล้วคนทั่วไปจริงๆบางโต๊ะจะมีบลัฟเยอะมากนะครับทำให้แบบเราจะต้องระวังนิดนึงว่าถ้าสมมุติเราหมอบบ่อยเกินไปหรือเราคอบ่อยเกินไปบางครั้งเราอาจจะไม่ดีโอเคมาดูแฮนด์นี้กันครับผมเป็นคู่6ครับแล้วก็ฟลิปกับA Queen นะครับคือผมนำนิดนึงด้วยแบบ50xx 50นิดๆแต่ไม่เป็นไรครับมันเหมือนโยนเหรียญเลยท่านี้ก็มาครับนี่มาดูกันคู่6เจอ A Queen ล็อบเปิดมาเป็น2 Queen 10โอเคเดฟนี่ครับไดมอนด์เรามีเกือบเดฟละเทิร์น7ครับผิดตัวต้องลดอีกแต้มหนึ่งริเวอร์แจ็คครับก็เรียบร้อยครับคู่6ผมบัสเลยคู่6เจอ A Queen ตก Queen เลยไม่เป็นไรครับยังเหลือรายการหน้าเป็น Mystery Bounty เหลือ 20k แล้วเราก็เหลือมีเวนครับเหลืออีก4รายการได้คลิปไม่ชนะโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันรายการต่อไปครับเราได้โต๊ะเดี๋ยวเราไปจับโต๊ะข้างในไปตอนนี้ก็กู๊ดครับเดี๋ยวไปดูเบรกต่อไป